สดีค่ะทุกคน เอ้ยหน้าบวม ต้องขออภัยกับหน้าบวมๆตาบวมๆนะคะ เนื่องจากน่าจะแอบทั้งกินเค็มด้วย ทั้งประจำเดือนก็จะมาด้วย ทั้งนอนไม่พอด้วย แต่จะบอกว่าเหตุผลที่มาเปิดวล็อกวันนี้ คือจริงอะกลับมาจากเกาหลีตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหม นี่ก็ผ่านมาเมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนแล้วอะทุกคน แล้วนี่เดือนหน้าจริงจะกลับเกาหลีแล้วจริงยังไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยอะซึ่งวันนี้ destination ของเราก็คือชลบุรี เหมือนจะไกลเนาะแต่ว่าคือช่วงนี้จริงเห็นว่าที่ชลบุรีคือมันก็อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบงอกมาใหม่อะไรเงี้ยเราก็อยากไปเที่ยวบ้างแล้วก็คุยกับเพื่อนไว้ว่าอยากไปที่หนึ่งที่มันมีหาดอะไรเงี้ยมันดูน่าจะถ่ายรูปสวยซึ่งแบบช่วงเนี้ยจริงถ่ายงานเยอะมากจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่ชุดอะไรคือมันไม่มีแล้วอะก็คิดว่าจะใส่ชุดซ้ำนี่แหละแต่ว่าจริงอะมีเทคนิคการแต่งตัวที่ถ้าใครมีเดรสทรงเหมือนจริงอะสามารถทำได้ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาให้ดูวิธีที่เราจะทำดีกว่านี่นะคะอันนี้ก็คือเดรสที่จะใส่วันนี้นะเป็นแบบลายดอกฟุ้งๆตัวนี้จริงใส่ซ้ำบ่อยมากแล้วก็ถ้าทุกคนดูก็คือตรงนี้เขาจะเป็นแขนแบบผูกตรงไหล่เป็นโบว์ใช่ไหมอย่างเงี้ยน่ารักใช่ไหมคือปกติที่จริงใส่ตัวเนี้ยจริงมีทั้งแบบใส่งี้ผูกโบง่ายๆแล้วก็มีทั้งแบบใส่ข้างในเลเยอร์ให้มันดูแบบเจ้าหญิงนี้เหมือนกันแต่ล่าสุดเมื่อคืนทุกคนอันนี้เป็นเทคนิคที่จริงเพิ่งค้นพบเมื่อคืนฉะนั้นถ้าใครมีเดรสทรงเดียวกับจริงอะลองดูนะเพราะน่ารักมากคือจริงจะใส่ตัวนี้เป็นแบบเกาะอกทุกคนก็เลยคิดว่ามันจะแบบผูกยังไงให้มันเป็นเกาะอกสวยๆซึ่งวิธีเนี่ยเดี๋ยวจริงจะอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังอาบน้ำจริงจะใส่ให้ดูนะคะคือวิธีผูกอันนี้ปกติเราก็จะผูกบนไหล่ใช่ไหมแบบข้างบนตรงนี้แต่อันนี้นะคะเราจะมาผูกข้างหน้าตรงนี้เลยตรงนี้ผูกนี้เป็นโบเป็นปมปุ๊บแล้วเราก็ซ่อนเข้าไปข้างในนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นเกาะอกอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนจริงใส่นะเพราะว่าเมื่อคืนจริงลองแล้วจริงแบบภูมิใจในตัวเอง และในเมื่อเราจะไปต่างจังหวัดนะคะเราจะแบบว่าใส่เกาะอกแล้วกลิ่นตัวแบบชัดๆแบบว่าเฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วก็แบบมึงกินอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เนาะเราจะต้องตัวหอมๆผิวหอมๆชุดเราวันนี้มีความแบบเจ้าหญิงแล้วฉะนั้นกลิ่นตัวเราก็จะต้องหอมๆแบบเจ้าหญิงนะคะวันนี้จริงก็เลยแพลนจะใช้เป็นสิ่งนี้ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เรียกว่าเป็นสบู่ด้วยซ้ำให้เรียกว่าเป็นแบบว่าน้ำหอมก้อนก็คือ Parrot Natural Perfume นะคะกลิ่นนี้เขาหอมแบบพรีเมียมแบบน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เลยและนี่นะคะเขาเขียนว่ากลิ่นหอมติดทนยาวนานถึง8 ชั่วโมงก็คือหอมจนแบบว่าเพื่อนต้องทักว่าเราใช้น้ำหอมอะไรซึ่งอันนี้เขาก็มีให้เลือก2 กลิ่นนะคะเป็นสบู่ Parrot Natural Perfume Secret Blossom Package สีชมพูนะคะแล้วก็สบู่ Parrot Natural Perfume Blue Ocean Package สีฟ้าแล้วตัวนี้เขาก็มีวิตามินซีกับ E นะคะจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยเอาจริงนี่คือแบบแค่จริงถือห่อเนี้ยก็คือได้กลิ่นหอมแล้วนะเขาหอมมากเลยอะมันหอมหวานแต่ว่าไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะหอมหวานแบบอ่อนๆมีความขนมกับดอกไม้อะหอมมากเลยอะสีฟ้าจะมีความแบบซัมเมอร์มากกว่านิดนึงแต่ก็ยังคงความหอมดอกไม้สำหรับวันนี้เดี๋ยวจริงจะใช้เป็นสีฟ้านะคะหอมมาก จริงเลือกดมไม่ได้เลยเดี๋ยวจริงจะใช้เป็นสีฟ้านะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันสบู่นี้เวลาเราอาบน้ำไม่ใช่ว่าจะหอมฉุนจนเวียนหัวนะคะคือเราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ล้างผิวแบบสะอาดมากนะคะแล้วเราก็จะได้ผิวที่แบบเกลี้ยงเกลาแถมมีกลิ่นหอมโอเคจริงอาบน้ำมาแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีผูกให้ดูนะก็คือเราจะผูกมาถึงข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้พยายามเอาให้มันแน่นๆนะคะเพราะว่ามันก็คือสายที่แบบว่ารัดตัวเรามาอย่างเงี้ยเราจะผูกให้มันเป็นโบเลยแล้วก็ซ่อนเข้าไปข้างในนอกจากผิวสวยแล้วเราก็เลือกชุดที่มันขับกับสีผิวตัวเองด้วยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักไหมทุกคนดูสิจากที่แบบมีสายแล้วก็ดูพลุงพลังหน่อยอันนี้ก็จะมีความคลีนขึ้นแต่ก็จะปล่อยผมนี้นะคะเพื่อไม่ให้มันดูเห็นแบบแผงตรงนี้เยอะเกินไปเวลาที่แบบว่าอาบน้ำแล้วกลิ่นตัวเราหอมๆอ่ะคือมันจะช่วยแบบเสริมความมั่นใจเราใช่ไหมแล้วก็ยิ่งแบบมีกลิ่นพรีเมียมแบบนี้มันก็จะช่วยเพิ่มเสน่ห์เข้าไปอีกอันนี้ก็จะเป็นฟีลแบบว่าผิวของเรามันมีความสะอาดเป็นคนตัวหอมโดยธรรมชาติแบบว่าไม่ต้องพึ่งน้ำหอมอะไรประมาณนี้ได้วะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจเนี่ย Parrot Natural Perfume ก็มีขายที่ Lotus, Big C, Tops, Macro, Max Value, Foodland, Villa หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada เลยโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เจงจะไปกินข้าวแล้วก็รีบแต่งหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมารับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในรถเลยเรามาถึงคาเฟ่แรกแล้วนะคะ
ไปหลายคาเฟ่นะคะทุกคนก็เลยสั่งกันแบบนิดๆหน่อยๆอันนี้ของจิเป็นไอซ์แพนเนอร์นะคะแล้วก็มีคุกกี้มาคาเดเมียอันนี้เป็นไอซ์อเมริกาโน่ของเพื่อนแล้วก็มีมัทฉะจริงๆหลับหมดสภาพมากคิดว่าน่าจะอาปากด้วยเหรอแต่สบายมากเมื่อกี้คือนอนหลับไอซ์แพนเนอร์เป็นเมนูที่ดังมากที่เกาหลีคือจริงๆมันเขียนว่าไอซ์แพนเนอร์แต่ว่าที่เกาหลีเรียกว่าไอซ์แพนเนอร์เป็นครีมอเมริกาโน่อร่อยเมื่อคืนแค่เมื่อคืนเมื่อเช้าจะกินข้าวมันไก่มาไม่ได้กินบอกว่านิดๆน้อยๆด้วยก็คือข้าวมันไก่เป็นไก่ต้มกับไก่ทอดผสมกันกินหมดเลยวันนี้ก็จะเป็นวันที่อ้วนหน่อยชั้นสองน่ารักเกาหลีมากจริงๆอันนี้คือเกาหลีจริงๆแบบจริงๆจังๆโอ้ so cute โอ้ยกระเป๋าน่ารักโหทุกคนนี่มันเกาหลีจริงๆจังๆนะเนี่ยนึกว่าอยู่เกาหลีทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปนั่งคาเฟ่มาแล้วนะคะคือจริงๆเป้าหมายวันนี้อยากลองไปดูที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าสมทวินเขาจะมีเป็นหาดให้ถ่ายรูปสวยๆแต่ว่าเพื่อนแบบว่าอยากมาคาเฟ่นี้ก่อนแล้วมันถึงก่อนก็เลยไปแวะนะคะซึ่งเมื่อกี้ก่อนออกมาก็คือ เกือบจะทางร้านก็คือเป็นคนดูขอถ่ายรูปน่ารักมากนี่ก้อยเอากาแฟมาดื่มต่อด้วยเดี๋ยวเราจะไปโผล่คาเฟ่แล้วก็น่าจะไปประมาณอีก 2 หรือ 3 คาเฟ่ก็ต้องดูเวลาก่อนเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะทุกคนตอนแรกแบบฟ้าก็เปิดแล้วฟ้าก็ปิดแล้วฟ้าก็เปิดตอนนี้ฟ้าปิดอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น No but you never know ห่านอาจจะแบบชอบเล่นน้ำก็ได้เฮ้ยแล้วมึงชอบไหม มีอะนี่ก็คือห่านเขาเล่นน้ำเนาะนี่ก็คิดว่าห่านเขาจะเป็นหวัดจริงก็คือถือกระเป๋ามาอย่างงี้กล้องฟิล์มก็คือใหญ่ขนาดนี้เขาเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าคนหนึ่ง1 ดริงก์ว้าวคนอันนี้คือข้างในเขาก็แบบว่าทำเป็นมุมถ่ายรูปอะไรประมาณนี้โอเคนี่ทางไปหมู่บ้านฮอบบิทโอ้ว้าวโอ้ใครที่ใส่รองเท้ามีส้นมานิดนึงก็ค่อยๆเดินนะคะนี่นะคะทุกคนคือถ้ามาปุ๊บก็ซื้ออาหารให้น้องห่าน50 บาทตะกร้าละ50 บาทแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปนี่นะคะเราก็เข้ามานี้เขาบอกว่าให้เลือกบ้านได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะพาน้องห่านมาเฮ้ยน่ารักมีบ้านนี้แล้วก็บ้านนี้แล้วก็มีบ้านข้างหน้าอีกทางซ้ายก็คือมีน้ำอยู่ตรงนี้นะคะนี่น่ารักดีนะโอ้อันนี้จะใหญ่หน่อยก็จะมี3 หลังทุกคนน้องต่อคิวน่ารักอ่ะเฮ้ยมีตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะน่ารักอ่ะโอ้ my god น้อง so cute น
แล้วตามลูกนะ อ่ะอีกนิดได้เหรอหิวเนาะหิวเนาะเดี๋ยวต้องทำเสียงแบบเขาอะโอ๊ยพี่ตักเกินร้อยไม่เขาหิวอ่ะนี่ทุกคนเขาแบบว่ามีโฟโต้สปอตอะไรแบบนี้ด้วยเอาจริงๆน่ารักนะแบบมาถ่ายรูปนี่ทุกคนแล้วเขาก็มีอย่างนี้นะคะอันนี้ก็น่ารักนะมีความกงจูเวอร์ทุกคนเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะประเด็นคือออกมาแล้วเขาถ่ายรูปสวยมากก็เลยซื้อมานะคะอันนี้คือซื้อมาขำๆถ้าเป็นกรอบอย่างเงี้ย200 บาทแล้วก็อันนี้101นะคะดูดิเฮ้ยคือมันเวอร์มากแต่คือก็แบบไม่ได้ถึงกับปริ้นชัดขนาดนั้นแต่ก็สวยแล้วคือเขาถ่ายของเพื่อนจริงให้สวยพอดีจริงก็เลยซื้อให้เพื่อนด้วยดูสิน่ารักมากเลยนะปกติเวลาที่แบบไปสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะช่างกล้องค่อนข้างจะถ่ายแบบงงๆอ่ะหน้าแบบไม่อยากจะซื้อกลับแต่อันนี้คือน่ารักมากจริงๆทุกคนอ้าวแป้งเขาดีมากเลยอันนี้อร่อยมากซอสอร่อยมากอะโอ้ my godนี่อะไรแบบเค็มใช่ไหมหอยเซลยังไงโอเค ย่างเนยย่างชีสกุ้งคั่วพริกเกลือกั้งทอดกระเทียมต้มยำน้ำข้นไข่เจียวสัตว์ ทุกคนอาหารทุกอย่างคืออร่อยมากมากใครมาต้องลองนะคะแบบอร่อยจริงจังทุกคนนี่กำลังกลับกรุงเทพแล้วนะคะนี่คือทั้งวันอะอากาศมันชื้นมากคือหัวจริงก็คือเน่ามากแต่จะบอกว่าไม่มีกลิ่นตัวเลยดมไม่มีกลิ่นนะ ไม่ให้กลิ่นตัวจริงๆเป็นวันที่ใช้เวลาทั้งวันจริงๆนะแบบมันเดินทางไกลด้วยปะเนี่ยตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยว่าก็คือก็ชอบนะเอาจริงเหมือนมาชนมันมีอะไรใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆก็สนุกดีถ้าใครอยากเที่ยวในใกล้ๆกรุงเทพก็คือมาชลบุรีแต่ก็ต้องออกเช้าหน่อยวันนี้ชอบอะไรที่สุดอาหารเย็น อาหารเย็นอร่อยจริงอาหารเย็นอร่อย แล้วก็น้องหานน่ารักมาก อาหารน่ารักมากจริงๆแบบไนซ์กว่าที่คิดแล้วก็ถ่ายรูปก็น่ารักด้วยคาเฟ่ร้านแรก Butter and Bourbon มัทฉะอร่อยเหรอ มัทฉะอร่อยมัทฉะอร่อย แต่นี่จริงก็หมด energy แล้วคือจริงๆตอนเข้าเย็นไม่ค่อยได้ถ่ายซีนตอนตัวเองกินเพราะว่าจริงมัวแต่ตัดคลิปอยู่ทุกคนจริงตัดในมือถือแล้วจริงก็ไม่มีสติอะไรทั้งสิ้นแต่เอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะทริปนี้คือรูปสวยมากเลยแบบรูปแบบมูดเก่ามูดอยู่ต่างประเทศมูดอยู่ฮอบบิท นิวซีแลนด์ ก็ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยก็นี่น่าจะเป็นทริปก่อนสุดท้ายที่จริงได้เที่ยวในไทยก่อนที่จะกลับเกาหลีนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เกาหลีแล้ว